Hi everyone, welcome back. We're heading into episode 12 of Theory of Love, which is the final episode. So hopefully everyone gets their happy ending. Don't forget to like, comment, subscribe and share. Yeah, he looks so defeated. For once he wasn't selfish, he was thinking of others and kept his promise. ยกโทษให้กูแล้วเหรอกูไปโกรธมึงตอนไหน You seem to be mad at him a lot. ก็ตอนชิงไงเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอทำให้พวกมึงไม่มาหากูอ่ะมีคนบอกกูว่าน้องก็เข้ามาหามึงก่อน No. จริงหรือเปล่า He looks like such. You could tell his age in this episode, ใคร Kai. มึงก็ไม่เชื่อกูอยู่ดีอ่ะ Yeah, you always blame กู him. ก็ไม่โทษมึงหรอก But yeah, he มึง has แม่ง been like เหี้ย that. เองที่พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นนะมึงน่าจะระวังตัวให้ดีกว่านี้สิ่งที่กูพยายามมาทั้งหมดแม่งพังหมดเลยพวกมึงจะโกรธกูก็ไม่แปลกหรอก I don't think he's mad at you anymore. มึงรู้ไหมตอนที่โดนบอกกูว่ามันไม่ได้ไปกับมึงกูรู้สึกยังไงสวมหน้ากูอ่ะ I don't think so. กูรู้สึกเสียใจ Yeah. ได้แต่ภาวนาให้มึงกลับมาอยากให้มึงรอกูที่นั่นเลย But he kept his มึงไม่ต้องเสีย promise. ใจหรอกคนที่สมควรเสียใจอ่ะควรเป็นกูมากกว่ามึงกินข้าวเถอะเดี๋ยวข้าวมันจะเย็นหมด That was a really nice little moment there. ได้เดี๋ยวกูรีบกินแล้วเดี๋ยวรีบกลับ That's not what he แล้วอ่ะ said. มึงนอนที่นี่ก็ได้ได้ด้วยเหรอได้ดิมึงจะถามทำไมวะปกติมึงก็นอนที่นี่บ่อย Yeah, but he has to ask because you never know with you how you're going ๆแต่ to ว่าวันนี้ react. มันไม่ปกติไงว่าแล้วที่เรานั่งอยู่เฉยๆอ่ะเนื้อเรื่องมันจะเอื่อยๆว่าแล้วเรามาหากิจกรรมทำให้ตัวละครกันดีกว่าอย่างเช่นเล่นเกมเหมือนงานครูปาร์ตี้ไงก็ดีนะงั้นเอาเกมอะไรดีอ่ะเดี๋ยวกูอ่ะจะพูดคำตอบและพวกมึงอ่ะทายคำถามมา Oh, อย่าง okay. เช่นคำตอบก็คือเซเว่นกล้องที่มึงชอบใช้มากที่สุดคือถูกต้องนะครับคำถามที่สองจีซูเป็นมา Favorite member of Blackpink ที่มึงชอบคือใครเฮ้ยแฟนกูชื่ออะไรบ้าเนี่ยหนังอะไรที่กูชอบผิดคำถามคือหนังอะไรที่กูเปิดบ่อยที่สุดเดี๋ยวกูเกลียดหนังรักไม่ใช่เหรอวะใช่แต่นั่นมันเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ชอบแล้วรักเลยด้วยรักจนหัวปักหัวปั๊มไปหมดแล้วเนี่ยถามกูบ้างดิ He's such a flirt. เอ้าโอเคงั้นเดี๋ยวขอถามอีกคำถามหนึ่งอันได้เลยคำตอบคือตกลงอะไรวะขอยืมตั้งหน่อยดิไม่ใช่ไปเล่นบาสกันไหมพี่กูรู้นะว่ามึงรู้คำตอบพูดมาเลย พรุ่งนี้ไปกินข้าวกันไม่ใช่พาไปห้องน้ำหน่อยดิไม่ใช่หยุดบ่ายเวียงอยู่นั่นแหละคำถามคือเป็นแฟนกันไหมตอบเร็วจะให้กูตอบว่าอะไรวะก็เราเล่นเกมทายคำถามไม่ใช่เหรอ Yeah. กูไม่อยากเล่นเราขี้เกียจเราฟังเพลงดีกว่าโอ้อะไรวะกำลังสนุกเลยฟังเพลงสนุกไปกินไก่ก็ได้วะกูอ่ะไอ้เหี้ยกูกินด้วย The size of that chicken. คือเรามาดูโลเคชั่นถ่ายหนังกับเพื่อนอ่ะแล้วแจมอ่ะ เราก็มาเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ Mm-hmm. คราวที่แล้วที่มากับค่ายทะเลมันสวยดี ก็เลยอยากมาอีก I mean, he does have a past. แจมไปกับเพื่อนเถอะ
เดี๋ยวเพื่อนรอนานอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักแล้วเหมือนกัน งั้นเราไปก่อนนะ Mm-hmm. I thought that was a kind of a nice way to turn her down. ไม่เย็นชาไปหน่อยวะ Not really. You're colder แจ than ม he ก็เป็น is. แฟนเก่าที่มึงคบนานที่สุดอะจะนานจะสั้นอ่ะ พอเป็นอดีตก็คุยลำบากทุกคนนั่นแหละ Mm. ไปกลับเรือนหอ เฮ้ย กลับที่พักกัน เดี๋ยวกูถือกระเป๋าให้ I think there's a lot of food for thought when it comes to third. He has to get over now his own insecurities about their so-called relationship. เฮ้ยพี่ได้ไงอ่ะ ผมกลับตอนนี้อ่ะกรมอุตุเขาบอกพายุให้เข้าด้วยนี่เฮ้ยพี่แล้วเรือลำเนี่ยลำสุดท้ายแล้วเฮ้ยพี่ได้ไงอ่ะลุยพวกนี้พี่ผมต้องกลับตอนนี้เฮ้ยพี่โอ้ What a coincidence that all of a sudden... Wait for it. Un is there. I'm guessing someone told him they were going to be there. พี่มาได้ไงอ่ะกูจะมาปรึกษามึงเป็นครั้งสุดท้ายอ่ะก่อนที่กูจะไป Mm-hmm. เรื่องอะไรพี่ มีคนคนหนึ่งที่กูชอบมาก แต่ยิ่งกูพยายามได้เขามากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งถอยห่าง The กู more อ he อกไป pushes away. แล้วมึงคิดว่า กูควรตัดใจจากเขาไหมวะ พี่รู้ป่ะ ตอนจบเดอะเพิร์กอะ It's about time these two had their confession. I will admit though, just them cuddling or a hug, I feel is actually very anticlimactic. It felt as if the actors were very uncomfortable doing anything more than that. He's so moody. Ai khủng nha. Cái nổ mê của con. Nào. Cô mới lên ha, mình sẽ kìm một cái kìm lời. I do feel like with Kai, the more he tries, the more Third pushes him away, and I just feel like Third really, this whole pushing him away and acting cold. ยังไงแจมก็เป็นแฟนเก่าที่มึงคบนานที่สุด จะนานจะสั้นอ่ะ พอเป็นอดีตก็คุยลำบากทุกคนนั่นแหละ งั้นกูไปอาบน้ำก็ได้ มึงจะไปทำอะไรก็ไม่ทำเลย He's always in a mood. งั้นขอนอนกับมึงทั้งคืนเลยได้ปะ มึงไปขืนที่อื่นเลยปะ He didn't say sex, he แล้วมึง said ขึ้นเตียงอ่อยกู sleep. ก่อนทำไมอ่ะ ไอ้ค่ายกูไม่ได้ขึ้นเตียงอ่อย คือกูจะนอนตอนนี้กูเหนื่อยมากกูขอนอนแป๊บนึงนะ ไปที่อื่นเลยปะบาย ถ้าหลังจากนั้นมึงเจอคนที่ถูกสเปคมึงทุกอย่าง มึงจะเปลี่ยนใจไปชอบเขาปะวะ Yeah. มึงลองคิดดูดีๆนะ ชีวิตกูเจอคนดีๆมาเท่าไหร่ But you're the only one who's ever stayed around. กูก็อยู่กับคนที่เคียกับมึงเหมือนเดิม ขอบคุณมึงมากนะ มึงเป็นคนแรกที่อยู่กับกูทุกช่วงเวลาจริงๆ จริงๆแล้วเราก็มีอะไรด้วยกันครั้งแรกหลายอย่างเลยเนาะเหมือนตอนที่เรารับน้องด้วยกันครั้งแรก ทำหนังสั้นด้วยกันเรื่องแรก They are ทำงานด้วย lot. กันครั้งแรก แล้วก็นั่งรถไฟด้วยกันครั้งแรกด้วยถ้าอยากจะมีอะไรด้วยกันครั้งแรกอีก Mm-hmm. กูขอจูบมึงครั้งแรกได้ปะ I know what he means by มึงเคย that. จูบกูไหม No. ไม่ กูหมายถึง จูบในฐานะแฟนครั้งแรก
Yeah, an actual meaning behind it. No ulterior motive like the other kisses. กูว่าไม่ดีกว่าทำไมอ่ะกูไม่อยากเหมือนแจมอ่ะที่วันนี้กูเลิกกับมึงไปแล้วกูจะไม่เหลืออะไรเลย I get the fears he has, but you can't go back to the friendship you had before. It just wouldn't work. รวมข้อเสียของไอ้ค่าย คืออะไรวะ ก็ไอ้เติร์ดอ่ะมันเคยลิสต์ข้อเสียของมึงไว้ทั้งหมด7ข้อในช่วงที่มันตัดใจจากมึงแล้วถ้ามึงอันล็อกครบทุกข้อนะเว้ยไอ้เติร์ดอ่ะมันก็น่าจะเชื่อว่ามึงอ่ะปรับตัว He's กับคนใหม่ going ละ through so much just to get third. ถูก I understand why, but ทำไมมึ some งเพิ่ง parts บ of อก it กู really ตอนนี้ do วะ bug me. แปลว่ามึงรู้เรื่องนี้มานานแล้วใช่ป่ะ Yeah, of Huh? course he has. เพราะว่าตอนแรกกูไม่เชื่อใจมึงไงแต่ตอนเนี้ยเชื่อใจมึงแล้วว่ามึงทำได้ But yet you kept that piece of paper, which when you always had faith in them. ขอบใจมากนะมึง ค่ายมึงอย่าทำเพื่อนกูเสียใจนะเว้ย รวมข้อเสียของไอ้ค่าย ข้อหนึ่งค่ายมันขับรถเร็ว Now he's gonna go really ใช่ slow. ทำไมวันนี้ขับช้าจังวะ มึงขับเท่าไหร่เนี่ย20ฮะ บิ๊กไบค์พ่อมึงดีขับ20อ่ะ เอาไปขายป่ะ ถ้ากู Should he be going that slow? I don't think he's supposed to. ทำไมมึงใจร้อนจังวะ ขับช้าอย่างเงี้ยไปปั่นจักรยานป่ะจ๊ะ มึงพูดดีๆเลย ถึงจะเอาเปล่าเอาไหมเอาไหมเอาไหม มึงโอเคปะเนี่ย Yeah. โอเคค่อยๆไปไม่ต้องรีบใจเย็นๆเดี๋ยวก็ถึง Not really at the speed you're going. ข้อ6ค่ายมันไม่ Of เคย course he's hurting. เร็วไอ้ค่ายอ่ะมันไล่โทรขอโทษผู้หญิงทุกคนเลยที่มันเคยทิ้ง Technically, he didn't really break up with a lot of them. He just slept with รู้ them. ว่ามันอ่ะสำนึกผิดแล้ว แต่กูไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดเนี้ย I'm sorry, you can't blame him for all of you sleeping with him and falling for his charms. You should know a reputation for a guy would travel fast. Another woman would tell another woman to protect her. กูดีใจนะ ที่มึงพยายามปรับปรุงตัวตาม But ข้อเสียที่กูเคยริดไว้อะมึงรู้เหรอแปลว่ามึงยอมรับกูแล้วใช่ปะเปล่ากูจะมาบอกมึงว่าให้มึงพอแค่เนี้ยแหละ ถึงมึงจะแก้ไขข้ออื่นได้ ข้อ7มึงทำไม่ได้หรอกตัดใจเถอะกูไม่อยากให้มึงผิดหวังมากกว่านี้อะ ข้อ7คืออะไรวะ you're about to find out. ข้อ7 ดูทรงว่าเนี่ยแม่งหายเป็นอาทิตย์แน่ๆเราจะใช้ห้องมันเนี่ยจัดปาร์ตี้กับสาวๆ I like how you just come into his place and think you could just ค่ายมันเคยบอก take over. ว่าเหล้าของพ่อมันห้ามใครกิน แต่วันนี้เป็นของเรา2 คนบอลเสียงอะไรวะได้ยินชั Look ด at เลย these two. กูนับ1 ถึง 3มึงหันพร้อมกูเลยนะเว้ย1 2 3ชิเชี่ยค่ายนี่มึงมานั่งทำบ้าเลยเนี่ย He's being depressed. ไอ้เตอร์มึงบอกกูว่า กูไม่รู้จักความรัก กูเลยไล่หาหนังรักดูเท่าที่กูจะหาได้ See, you can't though because they're all different definitions of love. You have to know it yourself. เพราะว่าที่มึงหายไปได้อาทิตย์อ่ะ
นั่งดูหนังพวกเนี้ย Also, how can they miss so many ว่า classes? ความรักคืออะไร คุณเชื่อไหมเมื่อก่อน ผมไม่เคยเชื่อเลยว่ามันมีความรักอยู่จริงในโลก Some people don't believe in love. มีแต่ความเกลียดความชิงชัง จนกระทั่งผมได้มาเจอคุณ คุณทำให้ผมรู้ว่ามันมีความรักอยู่รอบตัวเรา ในทุกๆที่ โดยเฉพาะที่ที่มีคุณ I wish it was a bit more than a hug. จบไปแล้วนะครับผมสำหรับละคร Library ละครเรื่องนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าขาดท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ครับผม Finally figured it out. ทำอะไรวะค่าย You'll see. กูมีอะไรจะบอก สวัสดี วันนี้เป็นเหมือนวันธรรมดา แต่กูมีสิ่งที่ไม่ธรรมดาจะบอกมึง It's kind of what he did for มึงเป็นเหมือน Kai. สิ่งพิเศษ ไม่ได้พิเศษแบบนี้นะ Mm. แต่มึงพิเศษกว่านั้น วันนี้กูเลยอยากบอกมึง ถึงสิ่งพิเศษสำหรับกู ดีใจที่ได้เป็นเพื่อนมึง ดีใจที่ได้รักมึง Yeah. ดีใจที่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกับมึง แต่สิ่งหนึ่งที่อยากทำกับมึงที่สุดตอนนี้ก็คือ อยากแก่ไปด้วยกันกับมึง ในฐานะแฟน I mean, this is super romantic. And embarrassing, but super romantic. กูไปไล่ดูหนังรักทุกเรื่องเท่าที่กูจะหาได้ เพื่อที่จะหาคำตอบว่าจริงๆแล้วความรักคืออะไร แต่แทนที่กูจะเจอคำตอบ กูกลับเจอมึงอยู่ในนั้นทุกเรื่อง There we go then. ทุกฉากที่ตัวเอกในหนังแสดงความรักกัน It is nice to have this มันคือภา callback. พเดียวกันกับสิ่งที่มึงทำให้กูมาตลอด3 ปีที่เราเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้กูรู้แล้วว่า ความรักไม่ใช่ดอกไม้สวย Mm-hmm. ๆ ไม่ใช่บรรยากาศหรูๆแต่มันคือความจริงใจที่มึงให้กูมาตลอด แต่ถ้ากูจะต้องบอกรักมึงสักครั้ง มันก็ไม่มีวิธีไหนที่จะดีไปกว่า ความจริงใจในแบบที่มึงเคยทำให้กู Yeah. Because that's how Third felt. The most love he could feel was to express it this way, and to have it now back on him. Oh. Those were hard earlier episodes.สิ่งที่กูทำให้มึงมาทั้งหมดเนี้ย ถ้ามึงยังคิดว่ามันไม่ใช่ความรักอีก Then what is? กูก็ไม่รู้แล้วเติร์ดว่าความรักจริง ๆ ของมึงเป็นยังไง See, he kept กูไป it. สลักชื่อมึงกับกูเพิ่มเข้าไปสำหรับกู มึงไม่ใช่หนัง แต่ The มึงคือเรื่องจริง reality. Yeah.
ส่วนหนังชีวิตของไอ้โบนน่ะเหรอคงเป็นหนังเศร้า Wrong. เรื่องหนึ่งที่ไม่ได้จบแบบแฮปปี้เอนดิ้ง His one is the best ending because it's so mature. She may not have been his ending, but there will be someone out there for him. ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานก็ดีใจมากๆครับวันนี้เราสองคนก็ผ่านกันมาเยอะนะครับแล้ววันนี้ขอบคุณเจ้าสาวด้วยนะฮะที่มายืนตรงนี้ข้างผม ป่านเองก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะก็แค่อยากจะขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมทำให้งานวันนี้มันสมบูรณ์ได้ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้นะครับเรามี VTR Presentation สวยๆนะครับให้ชมกัน Yeah. ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราชมไปพร้อมกันเลยครับ Oh, Bone. You just can't be mad at him because he could have ruined their wedding. Instead, he allowed them to be happy. He allowed them to know that they still love one another.เนี่ยอาจารย์ป่านในวิดีโอโคตรน่ารักเลยอ่ะแหมถ้าไม่ชอบเขาจริงไม่ได้ขนาดนี้เนี่ย Yeah, I wouldn't be saying those type of things around maybe people that can hear you. 4 years ใช่ later. กูว่าเราเลิกกันเถอะ ทำไมอะเติร์ดไม่เอาดิกูไม่เลิก มันไม่มีเวลาแล้วว่ะกูว่าเราเลิกกันเถอะ แต่กูพยายามอยู่นะเติร์ดขอเวลาหน่อยเถอะ กูไม่มีเวลาให้มึงแล้วว่ะสตูแม่งจะปิดแล้วเนี่ยต้องถ่ายอะไรนักหนาโฆษณามันใช้แค่นาทีเดียวนี่มึงถ่ายมาทั้งวันแล้วนะเลิก He's ก่อน obviously ได้แล้ว really particular and a perfectionist. อืม I wish he would stand up to third a bit more. This whole เลิกก่อนขอบคุณมากนะครับอันนี้ไม่เลิกแต่ว่าอันเนี้ยไม่เลิก well, I wouldn't think so after 4 years. ทำไมวะ ป้ายมันมีอะไรเหรอ กูแค่สงสัยว่ากูคิดถูกหรือคิดผิดวะที่ให้ตั้งชื่อว่าโหดโปรดักชั่นนะอ่านอย่างนี้ก็โหดอ่ะ Okay. เฮ้ย อ่านยังไงมันก็คือโหดเว้ย โหด มึงอะมัวแต่หมกมุ่น แต่ไม่ต้องห่วงนะ ถึงแม้ว่าป้ายจะโหดอะแต่ว่าขุนพลไม่โหดนะจ๊ะ Okay. อย่าให้กูเห็นนะ เห็นอะไร จะลองดูเลยไหมล่ะทำอะไรเนี่ยมันก็พิสูจน์ให้มึงรู้ไงว่าของกูอะไม่ได้โหด แต่ว่าโหดมากเก็บไว้ มานี่โอ้ยโดนหัวอะไร And the best commercial film of the year is Theory of Love เฮ้ยเฮียได้รางวัลเหรอวะ Yeah, you're gonna have to go up now and do a speech. Wow I'm so excited Thank you everybody I'm from Thailand ในฐานะที่ไปคว้ารางวัลจากต่างประเทศมาได้นะครับ อยากรู้ว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆทั้ง4คนเนี่ยคิดโฆษณาที่เกี่ยวกับความรักได้ลึกซึ้งขนาดนี้ขึ้นมาได้ครับ จ Experience. ริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยก็มาจากเรื่องของพวกเราเนี่ยแหละครับ พอดีข้าเป็นอินเลิฟอะครับ ถ้าดูจากเนื้อเรื่องแล้วก็จะเห็นว่าตัวละครเนี่ยค่อยๆเรียนรู้และเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามกาลเวลา มันก็เหมือนความรักตอนเด็กๆของผมแหละครับ ที่มองว่าความรักเป็นเรื่องง่ายๆ แค่จีบได้ก็จบแฮปปี้เอนดิ้งแล้ว แต่พอยิ่งโตเนี่ยยิ่งทำให้เข้าใจว่าการดูแลความรักไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าครับ Yeah.
ก็ต้องขอบคุณความรักที่ผ่านมานะครับ ที่สอนให้ผมเข้าใจเรื่องนี้ เฮ้ยเติร์ดสาวๆเม้นต์มากันเต็มเลยว่ะ บอกว่าให้กูจูบมึง เอาไง จูบเลยปะไม่เอาอ่ะ On live as well. งั้นเราสองคนขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายมาดิบ๊ายบาย จะไม่จูบจริงๆเหรอ ปิดกล้องก่อน ตอนนี้ปิดกล้องแล้ว ไม่มีใครเห็นเราแล้ว จูบเลยไหม ไม่อ่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำเหนียวตัว ไม่ให้ไป กูจะไม่ให้มึงไปไหนทางนั้น จนกว่ากูจะได้จูบมึงก่อน I mean, you have been together 4 years. It's okay to kiss. Apart from the eyes open, which I hate. There we go. This is definitely their best kiss. He's trying not to laugh. ทำไมคอมเมนต์ยังเด้งอยู่เลยอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่ามึงไม่ได้ปิดกล้องอ่ะ ว่าสงสัยกูกดผิดปุ่มอ่ะ Yeah, okay. อย่างนี้คนก็เห็นเราจูบกันหมดเลยดิ โอ้โห มึงนี่ปิดเลยเดี๋ยวนี้กดโอ้โห กูจะให้มึงจูบอีกแล้ว คิดเหรอว่ามึงจะรอดอ่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครเห็นเราแล้วอ่ะ มึงไม่รอดแน่ นี่เติร์ด I know this part was ad-libbed. You could tell by Gun's reaction. Look at the lips come out. I'm surprised Bone was able to graduate. เดี๋ยวมึงเอารูปนี้นะไปแปะลงกลุ่มเข้าบ้านใจกล้าเลย เฮ้ยกลุ่มพ่อบ้านอะไร กูไม่รู้จัก มึงจะบ้าปะเนี่ย มึงจะไม่รู้จักได้ไง ก็มึงกลัวแฟนอ่ะ Yeah, you are. โนจ้ะ กูไม่ได้กลัวแฟน ไอ้เติร์ดต่างหากที่มันกลัวกู เดี๋ยวมึงคอยดู พอไอ้เติร์ดเดินเข้ามานะ มันจะเรียกชื่อกูแบบออดเลยจ้า No, he never does. ไอ้ค่าย ว่ายังไงครับ ตัวเองทิ้งเขาไปไหนมา ทิ้งเขาให้อยู่กับเพื่อนอย่างนี้เขาเหงานี่มึงเป็นไรเนี่ย ไปอ้อนไกลๆทีกูปะเฮ้ยทำไมตัวเองพูดจาแบบเนี้ยเขางอนนะ จะให้กูพูดว่าไงอ่ะ แล้วก็เย็นเนี้ยกลับไปรีบจัดเลยนะ เฮ้ยจัดเลยเหรอต่อหน้าเพื่อนพูดแบบนี้เลยเหรอ That's not what he meant. คืนนี้อาบน้ำด้วยกันเลยแล้วกันเนาะกูหมายถึงจัดห้องแล้วตัวเองมาให้ความหวังเขาแบบนี้ได้ยังไง ใจร้าย ซักถุงเท้าด้วย ซักเสร็จแล้วค่อยเล่นเกม เล่นเกม กี่เกมดีอะเดี๋ยวนี้เขายิงเก่งแล้วนะตบมือมาเลยได้บ้าง That was the final episode of Theory of Love. There are issues that I had with it, such as and Tu's relationship. The closure of that was just anticlimactic. It also felt as if the actors didn't want to go beyond just a hug, and I've always felt that about, is it White, who plays Tu? I've always felt he only does BLs because it's a marketing scheme to help him get better known, so that he can go into other ventures, because he's never seemed comfortable ever in these type of roles. So he's always good at being the friend, which isn't a bad thing. It's just there's always that frustration of companies profiting off of LGBTQ plus people with straight actors and straight audiences, forgetting that we do have a life and a reality. Very annoyed with Third throughout moments of this, because it's always trying to blame Kai for everything, and I think it's because his bubble was burst. His idea of who Kai was over the period of these episodes was built up, broken down, and he went through so much just to get to this end game with him that he became very cynical. But he's also quite cold, and their relationship, as much as they've been together for so long, doesn't feel that loving on his side. And I think it's just because he's quite closed off, but at the same time, it would be nice to have
bit more warmth from him. I do like the ending part, how Kai is completely different, so clingy now. Even the way he moves and talks is so different compared to how he used to be. He seems to have actually grown up the most out of all of them. He jokes about, but he's not the same as he was. And I think it's because he's learned what love is, and also he's just matured. He was the one that needed the most maturing, probably, and has matured the most. And as sad as Bones' end story seems, it's not that bad. He's still with the girl he met in the cafe 4 years later, and it just wasn't meant to be with Pan. And I'm glad that they showed us a sad ending like this, because not everyone gets their happy ending, but also not having that happy ending doesn't mean you can't have another one. It was always going to be a closed case because we weren't given a two-sided romance, we were given a one-sided romance. So having him not let them, but seeing them get married and helping them understand how much they love each other was so mature. And that has been his character through most of it. Okay, there are elements where he hasn't been, but for the most part, he was the most level-headed, and he was the one understanding an adult relationship. And then we have the company together, them winning awards, making two speak in English, poor guy. But just knowing how successful they were outside of graduating, which shows that you can achieve anything if you put hard work into it, and sometimes luck. Luck plays a big part. There were beautiful moments watching Kai try to figure out what love is and how to court Third with a heart with their pictures in it, to the cloud-like lights, all of that. That was really romantic. Having that, I guess, promise ring that he showed to him, and then doing the Love Actually card moment. I don't actually like that scene in Love Actually, but this was different because this wasn't to have an affair or to, yeah. And what I liked, it was a callback to probably Third's lowest moment, or at least one of them, when he confessed and was rejected, and having Kai then switch it around and confess his love, and probably in an even more romantic and better way because he had the voiceover. And knowing that they're still together, I think is to also give the audience a glimmer of hope to say they always were meant to be together. And I think once they both shattered their illusions of love and each other, they were able to rebuild a really strong relationship, and they're still going strong. And they're winning awards, and you can't complain about that. But their relationship always seems as if they're not intimate, when we know they are after 4 years. It's just how they've allowed their personalities to shift. It's still one of my favourite BLs. I do honestly I think it's both Gunn and Off carried this show. It's just exceptional with little facial movements and the crying and just everything about them. You can see how much, especially Off, has grown as an actor, and how he's thrown off the shackles of his own uncomfortability and probably prejudice and stereotypes of what these shows are about, and has allowed himself to grow. And it just highlights why these two work as a parent for people, but also why they just work as actors. Thank you for watching. That was Theory of Love, and it's over.